คือมีการพูดถึงขั้นว่าไอ้สิ่งที่ค่ายเกมหลายค่ายทำเนี่ยมันเป็นการวางแผนที่จะให้เกมหมดอายุอย่างตั้งใจทำยังไงให้มันยังคงเล่นได้อยู่แม้ผู้พัฒนาไม่ทำต่อแล้วฟิสิกอลขายได้ทำไมดิจิตอลจะต้องขายไม่ได้อะ Access ต้องอยู่กับเราเดต้องไม่ใช่อยู่กับผู้พัฒนาถูกปะเกมละ100เหรียญแล้วมันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลดีไหมใส่ใจถนอมรักษาดวงตาของคุณให้อยู่เล่นเกมดูหนังดูซีรีส์ไปได้กันอีกนานๆนะครับนี่คือแว่น Optus รุ่น Hover 2.0 เป็นรุ่นที่ผมกำลังใส่อยู่ตอนนี้เลยนะครับมาพร้อมกับ Retina X ที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือจอคอมพิวเตอร์และทีวีของคุณนะครับและยังคงมีโครงเหล็กนิตินอลที่แข็งแรงทนทานคุ้มค่าคุ้มราคานะครับใส่โค้ด Talk Control วันนี้ลดทันที100 บาทนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับแว่น Optus Hover 2.0 ครับผมเพื่อนๆจำกันได้ไหมว่าตอนช่วงประมาณกลางปีที่แล้วน่าจะประมาณปีที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันถึงประเด็นของเรื่องของการซื้อแบบดิจิทัลหรือแม้แต่แบบแผ่นเองก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถเป็นเจ้าของเกมได้อย่างแท้จริงเว้ยคือเหมือนมันกลายเป็นว่าเราซื้อเกมแบบดิจิทัลเนี่ยเราก็ต้องลุ้นว่าไอ้เกมนี้จะปิดไหมผู้พัฒนาเขาจะเลิกทำอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต่อให้เราซื้อแล้วก็จริงแต่ว่ามันมีแอ็กเคานต์บางอย่างที่เป็นตัวผ่านคีย์ในการที่จะเข้าไปถึงเกมนึกออกเปล่าไม่ว่าจะ Single Player หรือออนไลน์ก็ตามเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างงี้หมดทำให้เราเกิดกังวลว่ามันจะอยู่ๆกลายเป็นข้อถกเถียงกันอะว่าสุดท้ายเกมมันไม่ใช่ของเรา100%เพราะว่าถ้าเขาปิดการเข้าถึงหรือเลิกพัฒนาอะไรไปใดๆก็ตามเหมือนเราทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหมรวมถึงคนที่มีแผ่นนะปัจจุบันอย่างเมื่อก่อนน่ะคนซื้อแผ่นรู้สึกอุ่นใจใช่เปล่าถ้าอย่างในอดีตแน่นอนคือคุณใส่แผ่นไงก็เล่นได้เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยไม่ได้มีต้องใส่ Account อะไรทั้งสิ้นในปัจจุบันเนี่ยต่อให้เป็นแบบแผ่นนะก็สุ่มเสี่ยงเพราะว่าแผ่นมันเป็นเหมือนแค่ตัวกุญแจอย่างหนึ่งซึ่งสุดท้ายในระบบก็ต้องเข้าผ่านไม่ต่างจากคนซื้อดิจิทัลเหมือนกันเพียงแต่ประโยชน์ของแผ่นตอนนี้แม่งเหมือนแค่เอาไว้ตั้งโชว์แล้วก็ได้สะสมอะไรแบบนี้นะครับหนักไปกว่านั้นล่าสุดของทาง Nintendo คุณเห็นเปล่าไม่มีแผ่นแล้ว แค่มีแต่กล่องหรืออาจจะไม่มีกล่องด้วยหรือเปล่าถ้าเป็น Bundle อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคมีแต่กล่องเปล่าๆมาแล้วข้างในก็เป็นแค่ Access Code บางอย่างเพื่อให้เข้าถึงอะคือแผ่นไม่มีแล้วตลับไม่มีแล้วอะไรแบบนี้นะซึ่งสุดท้ายมันเป็นแทบจะจริงๆแล้วเหมือนดิจิทัลหมดอะแต่ว่าการซื้อแบบแผ่นมันเป็นเหมือนแค่มี Physical บางอย่างมาหลอกมึงให้อุ่นใจแล้วก็รู้สึกดีในการที่เราเชื่อกันเองว่าเราได้ครอบครองเป็นเจ้าของถูกเปล่า เรื่องนี้มันก็ถกเถียงกันแล้วก็เราก็ต้องรับสภาพเหมือนแบบทำอะไรไม่ได้ถูกไหมเราก็แค่พูดคุยกันแล้วก็ยอมรับไปด่าไปบ้างว่าทำใจไว้ด้วยนะเกมไม่ใช่ของพวกเราอีกต่อไปแล้วรวมถึงฝั่งผู้พัฒนาเองเขาก็ออกมาย้ำเตือนด้วยว่าผู้เล่นจะต้องทำความเข้าใจนะว่าเกมอาจจะไม่ใช่ของคุณตลอดไปเป็นไงเรารู้สึกเจ็บไหมเจ็บแค้นไหมเราอาจจะเจ็บแต่ถ้าทำอะไรไม่ได้เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการเช่าเล่นระยะยาวเหมือนถ้าเป็นการเช่าซื้อบ้านซื้อที่ดินมันเหมือนแบบอ่า เช่าระยะยาว30ปีอะไรแบบเนี้ยมันก็นานอยู่บางทีมันนานจนเราลืมไปแล้วว่าเราไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ของเราอะไรแบบนี้นะครับเรื่องนี้มันเป็นเหมือนเรื่องโจ๊กแล้วก็คุยกันผ่านๆไปใช่ไหมแต่มีท่านหนึ่งนะครับที่เขาไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องตลกเว้ยและเขาก็ได้คิดแคมเปญหนึ่งขึ้นมามันชื่อแคมเปญว่า Stop Killing Game นะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันในช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นแคมเปญที่เขาต่อสู้กันมาสักพักหนึ่งแล้วในเรื่องนี้ Stop Killing Game หรือ SKG เนี่ยมันคือโครงการที่รณรงค์ต่อต้านการฆ่าเกมความหมายก็คือเพื่อที่จะไม่ให้เกมนั้นๆสูญหายไปแม้ว่าจะเป็น Multiplayer หรือ Single Player ก็ตามเขาเชื่อถึงขนาดที่ว่าไม่ว่าคุณจะมีการใช้เซิร์ฟเวอร์รองรับอะไรของมึงเนี่ยแต่ในรายละเอียดที่เขาเรียกร้องเนี่ยคือคุณปิดบริการไปแล้วเราไม่ว่าคุณไม่พัฒนาเกมเราไม่ว่าคุณปล่อยให้เกมตายเราไม่ว่าแต่คุณไม่มีสิทธิ์ฆ่าเกมนั้นก็คือพูดง่ายๆก็คือผู้เล่นจะต้องเข้าถึงได้ตลอดกาลตลอดเวลาไม่ว่าผู้พัฒนาจะย้ายไปทำเกมอื่นแล้วคุณอาจจะไม่อัปเกรดอะไรเกมนี้แล้วก็มีแนวทางที่เขานำเสนอหลายๆอย่างด้วยซึ่งก็ผมไม่รู้ว่ามันมากเกินไปไหมนะผู้ฟังเพื่อนๆต้องตัดสินใจกันเอาเองและผมก็คิดว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ยแน่นอนว่าเกมเมอร์แล้วก็ฝั่งเราชาวเอเชียน่าจะได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าไอ้แคมเปญนี้มันเกิดขึ้นตรงฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับผมซึ่งผู้นำในการออกแคมเปญนี้แล้วก็ผู้นำต่อสู้เรื่องนี้นะครับเขาชื่อว่าคุณโรสสกอตนะคุณโรสสกอตเนี่ยเขาก็ได้รณรงค์เรื่องนี้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณเซิร์ชชื่อเขาในยูทูบเนี่ยคุณจะเจอบานเลยนะครับเขาก็จะไปออกช่องนู้นช่องนี้พูดเรื่องStop Killing Game เนี่ยแหละว่าแบบเขามีนโยบายอะไรยังไงเพื่อจะ
จัดการเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างดังนั้นเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟังว่า Stop Killing Game เนี่ยมันคืออะไรมันมีหน้าที่ทำอะไรแล้วหัวใจจริงๆของ Stop Killing Game ที่เขาเรียกร้องต่อผู้พัฒนาทางฝั่งยุโรปเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับคือเขาได้เปิดเว็บไซต์เว็บหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับชื่อว่า Stop Killing Game นั่นเองนะครับแล้วก็มีการให้ลงนามนะเพื่อนๆนะซึ่งโดยณปัจจุบันนะครับ Stop Killing Game เนี่ยมีผู้ลงนามรวมกันไปแล้วทั้งหมด700,000 กว่าคนนะเยอะพอสมควรเลยคือมันแทบจะเกือบครบแล้วตอนนี้เส้นชัยของเขาเนี่ยมาถึงประมาณ73%แล้ว ไอ้โครงการเนี้มันมีเกี่ยวกับคือผมไม่เข้าใจระบบของกฎหมายทั้งบ้านเขานะแต่ว่าเท่าที่ผมอ่านดูและพยายามทำความเข้าใจนะครับเหมือนไอ้การทำแบบเนี้ยมันจะสามารถรวบรวมเพื่อยื่นนำเสนอแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมกฎหมายอะไรบางอย่างได้ประมาณนี้ความหมายคือถ้าทำสำเร็จมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ของวิดีโอเกมนะครับใจความของ Stop Killing Game นะครับเป็นการเคลื่อนไหวของผู้บริโภคที่เริ่ม ท้าทายความถูกต้องตามกฎหมายของผู้จัดจำหน่ายวิดีโอเกมที่พยายามจะทำลายวิดีโอเกมที่ขายให้กับลูกค้าวิดีโอเกมจำนวนมากถูกขายอย่างมีประสิทธิภาพไม่มีวันหมดอายุแต่ได้รับการออกแบบมาให้เล่นไม่ได้เลยทันทีหลังจากที่ผู้พัฒนานั้นหยุดการทำงานนะครับการกระทำดังกล่าวถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการที่ทำให้ล้าสมัยตามแผนและไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อลูกค้าเท่านั้นแต่ยังทำให้การจัดเก็บรักษาเป็นไปได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นความถูกต้องตามกฎหมายของการกระทำดังกล่าวส่วนใหญ่ไม่ได้รับการทดสอบในหลายประเทศคือเหมือนทึกทักทำกันเอาเองอะไรแบบนี้ในช่วงปีที่ผ่านมาเราได้ส่งคำร้องเกี่ยวกับปัญหานี้ไปยังหน่วยงานผู้บริโภคในฝรั่งเศสเยอรมันและออสเตรเลียและมันก็สำเร็จอีกด้วยนะครับและได้ยื่นคำร้องเพื่อขอกฎหมายใหม่เกี่ยวกับการแก้ปัญหานี้ไปยังประเทศต่างๆรายชื่อการดำเนินการที่ดำเนินการจนถึงปัจจุบันสามารถดูได้ณที่นี้ในปี 2025 การดำเนินการของผู้บริโภคส่วนใหญ่ในเรื่องนี้เสร็จสิ้นแล้วและเรารอการตัดสินใจจากรัฐบาลหลายประเทศอย่างไรก็ตามยังมีช่องทางเหลืออยู่ไม่กี่ช่องทางที่ผู้คนสามารถจะเข้าร่วมเพื่อรักษาสิทธิ์ของตนไว้ได้นะครับนี่คือทางเลือกที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีและเราจะเป็นต้องมีลายเซ็นจำนวนมากของพลเมืองในประเทศสหภาพยุโรปเพื่อจะผ่านมันไปได้หากเราสามารถผ่านเกณฑ์ลายเซ็นนี้ได้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่คณะกรรมาธิการยุโรปจะผ่านกฎหมายฉบับใหม่ที่จะคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคให้การเก็บรักษาวิดีโอเกมที่ลูกค้าซื้อไว้และส่งเสริมความพยายามในการรักษาการเก็บมากยิ่งขึ้นนี่คือการเคลื่อนไหวของทางกลุ่มคนที่เขาต่อต้านเรื่องการ killing game นี่นะครับแล้วก็นำทีมโดยคุณโรสสกอตอย่างที่บอกนะครับคือถ้าให้ผมอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆอีกรอบหนึ่งนะมันคือการที่เขาต่อต้านการปิดระบบนะคือมีการพูดถึงขั้นว่าไอ้สิ่งที่ค่ายเกมหลายค่ายทำเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าวางแผนที่จะให้เกมหมดอายุอย่างมีนัยยะหรืออย่างตั้งใจเหมือนแบบออกเกมมาเสร็จแล้วใช่ไหมมันเป็นเกมไม่ใช่มัลติเพลเยอร์หรือมัลติเพลเยอร์ก็ตามเนี่ยก็จะมีวิธีการที่เรียกว่าลงหลังเสือของผู้พัฒนาที่เหมือนให้มันค่อยๆแบบเฟดดรอปไปเองแล้วสุดท้ายก็มาประกาศว่าเกมยุติการให้พัฒนานะครับเราจะเห็นกันเยอะนะเขาก็พูดถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกถึงว่ามันจะมีเกมแบบสไตล์ซิงเกิลเพลเยอร์เองก็ตามนะเขาก็เลยอยากจะเรียกร้องว่ากฎหมายนี้พอเปลี่ยนปุ๊บจะเรียกว่าบังคับใช้ในการที่ผู้เล่นที่ซื้อแล้วมีสิทธิ์การเป็นเจ้าของและเก็บรักษาหน้าที่ของการรักษาคือหน้าที่ของทางฝั่งคนขายเกมนั่นเองนะว่าคุณจะไปรันเซิร์ฟเวอร์ยังไงคุณจะมีตัวเก็บยังไงให้ผู้เล่นสามารถเข้ามาเล่นได้ตลอดเวลานะครับซึ่งไอเหตุการณ์นี้มันเชื่อมโยงจากเรื่องหนึ่งที่ผมเคยเล่าจำได้ไหมว่าค่ายเกมหลายๆค่ายเขาจะดึงข้อมูลของผู้เล่นคือเขาทำกันแทบจะทุกค่ายอยู่แล้วปัจจุบันนะเราจะเห็นผมขอยกตัวอย่างก็ได้อย่าง Ubisoft เนี่ยเวลาจะเข้าเกมแม่งต้องเข้า Account ของ Ubisoft ใช่ป่ะอันนั้นก็คือด่านหนึ่งแล้วนะครับซึ่งไอเกมครูเกมแข่งรถก็โดนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพอเขายุติการให้บริการเนี่ยผู้เล่นแม่งเล่นไม่ได้คุณจะเห็นข่าวว่าเขาเข้าไปเล่นเกมนี้ไม่ได้ก็มารณรงค์เรื่องนี้คือมันเป็นหลายๆเหตุการณ์รวมกันสุมไฟกันขึ้นมานะแล้วก็ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าไอ้เกมมัลติเพลเยอร์เนี่ยกูเข้าใจได้นะว่าบางทีมึงจบไปแล้วก็โอเคก็เลยปิดเข้าไม่ได้แต่มัลติเพลเยอร์บางเกมมันไม่พัฒนาแล้วเขาก็ยังปล่อยให้คนเล่นอยู่นะเหมือนก็อยากมาเล่นก็เล่นสิแต่ว่ามันเกมมันเดดไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แต่ทีนี้พอเป็นซิงเกิลเพลเยอร์ปิดแล้วปิดเลยคนก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยเกมเล่นคนเดียว
ทำไมกูเข้าไม่ได้วะก็เพราะว่าหน้าด่านที่ต้องเข้ามันเป็นด่านออนไลน์บางอย่างที่จะต้องเข้าไปได้นะครับเขาก็เลยขอแค่ว่าไม่เป็นไรคือมึงไม่พัฒนาอะไรกูไม่ว่าแต่กูจะต้องเข้าไปเล่นได้ต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นเกมเล่นคนเดียวด้วยซ้ำอะมันควรจะเข้าได้ดังนั้นก็ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ผู้พัฒนาแม่งคิดไม่ถึงอะเขาคงวางแผนซิกแซกเอาไว้แล้วว่าเฮ้ยเกมเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็แทนที่จะใส่เกมไปให้ทุกๆคนใช่ไหมเราก็เหมือนแค่มีออนไลน์ตรงกลางเพื่อที่จะเข้ามาคุณงงเปล่าเหมือนเมื่อก่อนผมเล่น Diablo เนี่ยผมเล่นคนเดียวในโหมดแบบไม่ได้เล่นกับเพื่อนน่ะแต่แม่งต่อออนไลน์ไว้ไอ้เหี้ยนึกออกเปล่าบางทีแบบเราอยากเล่นคนเดียวอะแต่ไม่ได้ต้องมีเน็ตแล้วคุณก็งงไหมมีเน็ตทำไมวะนั่นแหละครับมันเป็นการที่เหมือนรันข้อมูลของคุณไว้อยู่ตลอดเวลาซึ่งอันนี้สุดท้ายแม่งเป็นดาบสองคมว่ะมันกลับไปทำร้ายผู้พัฒนาเองเหมือนกันนะว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงต้องเปิดออนไลน์ไว้ล่ะในเมื่อมันเป็นเกมเล่นคนเดียวเนี่ยเขาต่อสู้เรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับต่อมาคือเรียกร้องให้มีกฎหมายบังคับใช้นะครับคือผ่านเครื่องมือทางกฎหมายนะครับที่ชื่อว่า ECI นะคือที่ให้เพื่อนๆทุกคนมาลงนามกันแบบที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นการผลักดันให้ EU เนี่ยออกกฎหมายให้ถ้าทำสำเร็จตามเงื่อนไขของเขานะครับกฎหมายนี้จะบังคับให้ผู้ขายเกมเนี่ยจะต้องทำให้เกมยังเล่นได้แม้ปิดระบบออนไลน์แล้วนะครับหรือเปิดให้คนอื่นเช่นมันจะมีอยู่อันหนึ่งผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอย่างถ้าจำไม่ผิดเหมือนรุ่นน้องผมเล่าให้ฟังคือเกม Scrum มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนผู้พัฒนาเขาอาจจะเหมือนรันเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้แล้วก็เหมือนโยนเซิร์ฟให้ผู้เล่นเหมือนเปิดเล่นกันเองอะแล้วก็เหมือนแบบเอางี้เหมือนครูไม่อยู่ในห้องแล้วก็ให้หัวหน้าห้องมาดูแลมันประมาณนั้นนะผมเดานะแล้วก็รันต่อไปแล้วพอคุณครูมาก็ค่อยมาทำต่ออะไรเงี้ยซึ่งพอมันเป็นเกมอย่างนี้ถ้ามันปิดไปแล้วมันก็แปลว่าไม่มีผู้พัฒนาดูแลแล้วเขาต้องการจะทิ้งเลยคือผมเข้าใจฝั่งผู้พัฒนานะว่าจบแล้วกูก็ต้องการจะทิ้งเลยเพราะว่ากูได้ไปทำอย่างอื่นไงใครจะเอาพนักงานของตัวเองมานั่งรันเซิร์ฟเวอร์อยู่วะหรือว่าเอาเซิร์ฟเวอร์ตัวเองมานั่งรันเซิร์ฟเกมที่มันปิดไปแล้วปิดไปแล้วคือไม่มีโอกาสขายได้แล้วเขาก็ไม่อยากทำถูกป่ะแต่เนี่ยแหละครับเพื่อนๆเกมเมอร์ของเรากำลังจะต่อสู้ให้มันผ่านกฎหมายนี้และมึงปิดไม่ได้แต่มันมีวิธีแก้อย่างที่บอกไงเขาสามารถทำให้ไม่รู้มันเรียกอะไร API หรืออะไรผมจำไม่ได้แล้วใครรู้มาบอกทีนะคือการที่เหมือนให้เหมือนนิติบุคคลก็คือเหมือนคนเล่นด้วยกันมาเป็นคนดูแลเซิร์ฟเวอร์กันเองแล้วเจ้าของเกมก็บ๊ายบายไปทำอย่างอื่นได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งผมว่าก็แค่ประมาณนั้นคนก็แค่อยากจะเข้าไปเล่นนะแล้วก็มีเขาบอกว่ามันมีนักอนุรักษ์นิยมหรือว่าทางภาครัฐหรือหน่วยงานอะไรบางอย่างที่จะมาดูแลตรงนี้ในการเหมือนรันเซิร์ฟเวอร์แทนแต่ว่าไม่ต้องใช้ผู้พัฒนาแล้วเพราะว่ามันไม่ต้องดูแลเขียนโคดแก้อะไรแล้วก็จะปล่อยไปอย่างนั้นนะก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้ต่อสู้แค่ฝั่งมัลติเพลเยอร์นะผมย้ำอีกทีนะครับถึงแม้มัลติเพลเยอร์จะได้รับผลกระทบสูงสุดนะเวลาเกมตายก็คือจบถูกป่ะคนมันไม่เล่นอยู่แล้วแต่ทีนี้มันคือประเด็นของเกมซิงเกิลเพลเยอร์ด้วยบางเกมแม่งต้องต่อเน็ตตลอดเวลาเพื่อยืนยันสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็จะต้องปลดให้เขาแล้วก็ให้เล่นได้นะครับนี่คือเรื่องราวคร่าวๆของนโยบาย SKG ที่อยากจะให้ผ่านกฎหมายแล้วก็ผมคิดว่ามีโอกาสผ่านสูงแต่ไม่รู้ว่าจะบังคับใช้ยังไงแล้วก็ผู้พัฒนาทางยุโรปจะสนับสนุนทำตามแค่ไหนซึ่งถ้าเกิดขึ้นเราได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่ามันจะต้องไปคุมที่ผู้พัฒนาซึ่งเกมส่วนมากที่เราเล่นก็ออกมาจากฝั่งยุโรปใช่ไหมทีนี้เกมอื่นพอเห็นก็คงจะต้องทำตามแล้วก็อะไรรู้ป่ะเพื่อนๆมันผนวกเหมาะกับเรื่องของการขึ้นราคาผมว่าอนาคตมันอาจจะมีการขึ้นราคาจริงก็มีไปแต่อาจจะมีการพ่วงไปด้วยเช่นปกติการตลาดเวลาคุณดูเกมคุณจะดูอะไรเกมแนวไหนใครสร้างเป็นเกม Triple A ไหมดูเทียร์ของมันถูกป่ะคุณอาจจะต้องดูด้วยว่ามีการคอนเฟิร์มไหมมีการวารันตีไหมว่าจะมีการเปิดเซิร์ฟไว้ให้หลังจากปิดแล้วเกมจะไม่ตายคุณจะสามารถเล่นเกมนี้ได้ตลอดกาลแม้ว่าจะไม่มีการพัฒนาอะไรใดๆแล้วอาจจะเป็นสัญลักษณ์สติกเกอร์ใหม่ที่แปะกับวิดีโอเกมในอนาคตที่คุณจะต้องจับตาดูด้วยนะว่าเกมได้มาตรฐานในการดูแลผู้เล่นระยะยาวหรือเปล่านะครับแน่นอนโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็มีผู้สนับสนุนเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นกระบอกเสียงนะเริ่มต้นจากท่านแรกคือท่านที่ผมไปดูคลิปมาคือพี่ Esmond Go เนี่ยเขาเป็นคนลงคลิปพูดเรื่องนี้นะซึ่งแน่นอนเขาก็สนับสนุนเช่นกันต่อจากนั้นก็มีตำนานเลเจนด์ยูทูบเบอร์อย่าง PewDiePie นะครับก็มาสนับสนุนเรื่องนี้เช่นกัน PewDiePie เนี่ยรุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันรุ่นนี้ก็จะรู้จักแต่ MrBeast ใช่ไหมแต่รุ่นเราเนาะรุ่นเด็กหนวดแบบพวกเราเนี่ย PewDiePie เนี่ยเขาเป็นแบบว่า God of YouTube นะตอนนั้นปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดตาม110ล้านคน
แล้วก็เปลี่ยนโทนคอนเทนต์เป็นแบบครอบครัวปัจจุบันเหมือนจะไปอยู่ญี่ปุ่นกับเมียมั้งแล้วเมียอย่างสวยเลยนะก็สนับสนุนเรื่องนี้มีพี่ชาลีที่ผมยาวๆแล้วก็มีเกมเมอร์ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนนะครับสนับสนุนแคมเปญนี้นะครับผมที่อยากจะให้ผ่านทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าคุณก็เห็นแล้วว่ามันมีคนสนับสนุนเยอะใช่ไหมอย่างไรก็ตามนะครับมันมีคนเห็นด้วยมีคนชอบแน่นอนมันต้องมีคนเห็นต่างเห็นแย้งกันอยู่แล้วแล้วก็ท่านนี้นะครับเขาชื่อว่าคุณทอนะครับจาก Pirate Software หรือพูดง่ายๆว่าเป็นความเห็นจากฝั่งผู้พัฒนาบ้างนะครับคุณทอเนี่ยเขาเป็นผู้พัฒนาเกี่ยวกับเกมอินดี้นะแล้วก็เหมือนจะมีประวัติเนี่ยอยู่กับBlizzard มาก่อนด้วยแล้วปัจจุบันก็ผันตัวมาทำเกมอินดี้ขายใน Steam ชื่อเกมว่าอะไรวะชื่อเกมว่า Heartborn ประมาณนี้แต่เป็นเกมแบบไม่ค่อยดังอะไรมากเป็นเกมเหมือน 2D Pixel ถ้าจำไม่ผิดนะทางพี่ทอเนี่ยเขามีช่องยูทูบเหมือนกันนะคุณไปหาอ่านได้นะครับซึ่งชื่อคลิปก็จะเขียนไว้เลยว่า Stop Killing Game แล้วเขาก็พูดโจมตีไอ้แคมเปญนี้เลยโดยตรงนะซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่กว้างเกินไปคือมึงเรียกร้องอะไรเรียกว่าไม่ make sense ไม่สมจริงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอาจจะละเมิดสิทธิ์ในการตัดสินใจของนักพัฒนาได้นะครับและตีความเป็นจริงของผู้พัฒนาเกมนั้นผิดไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ Stop Killing Game เรียกร้องให้เปลี่ยนเกมออนไลน์แบบมัลติเพลเยอร์ให้เป็น Single Player ที่เล่นแบบออฟไลน์ได้หลังจากที่พี่ทอเขาพูดออกไปนะครับคุณโรสสกอตเนี่ยเจ้าของแคมเปญนี้นะครับก็ได้ออกมาตอบโต้เรื่องนี้นะครับและเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นตัวแทนของข้อมูลที่บิดเบือนนะครับโดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับที่ Stop Killing Game ต้องการให้เกมมัลติเพลเยอร์ของพวกเขาถูกเปลี่ยนเป็น Single Player ที่เล่นแบบออฟไลน์ได้อย่างไรก็ตามนะครับคุณทอเนี่ยก็ไม่ได้ถอนคำพูดของเขาแต่อย่างใดที่ถูกเรียกว่าโต้กลับมานะแต่ได้ทำการเผยแพร่วิดีโอต่อการวิพากษ์วิจารณ์แคมเปญนี้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับโดยยืนยันจุดยืนของเขาว่าแคมเปญ Stop Killing Game นั้นมันบิดเบือนและจะสร้างผลกระทบในเชิงลบต่อนักพัฒนาขนาดเล็กที่ไม่มีทรัพยากรในการรันโครงสร้างเซิร์ฟเวอร์แบบตลอดการตลอดไปความขัดแย้งนี้เผยให้เห็นถึงรอยร้าวรอยใหญ่ในวงการเกมนะครับถึงแม้ว่า Stop Killing Game จะสนับสนุนสิทธิ์ผู้บริโภคและการอนุรักษ์เกมในระยะยาวแต่ข้อเรียกร้องเหล่านี้นะครับก็ผลักภาระความรับผิดชอบทั้งหมดไปที่ผู้พัฒนานะครับซึ่งนักวิจารณ์อย่างทอเนี่ยก็รีบชี้เห็นเลยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในยุคที่การจัดจำหน่ายแบบดิจิทัลและโมเดลการบริหารเกมแบบไลฟ์เซอร์วิสเนี่ยแพร่หลายนะครับแต่จากที่ผมได้นั่งอ่านมานะจริงๆแล้วถามว่าทางที่พี่ทอเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนแบบคนเหล่านี้เนี่ยจะต้องการเปลี่ยนให้มัลติเพลเยอร์ไปเป็นเกมซิงเกิลเพลเยอร์ที่เล่นแบบออฟไลน์ได้อะไรเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะมันผิดประเด็นนะเพราะว่าจริงๆทางที่คุณโรสสกอตเขาพูดไว้เนี่ยมันคือการแยกกันเลยนะมัลติเพลเยอร์กับมัลติเพลเยอร์ซิงเกิลเพลเยอร์ก็คือซิงเกิลเพลเยอร์เพียงแต่ว่าทำยังไงให้มันยังคงเล่นได้อยู่แม้ผู้พัฒนาไม่ทำต่อแล้วความหมายหลักๆมันประมาณนั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเปลี่ยนมัลติเพลเยอร์เป็นซิงเกิลเพลเยอร์นะถ้ามันเป็นมัลติเพลเยอร์แปลว่าไม่ว่าอีกกี่ปีข้างหน้าเราจะยังต้องเล่นมอนฮันได้โดยที่เพื่อนเราก็ต้องเข้าไปเล่นได้นะแม้ผู้พัฒนาจะไม่ทำแล้วไปเปลี่ยนเป็นภาคอะไรต่อไปในอนาคตแล้วอ่ะนี่คือความหมายของข้อเรียกร้องของทาง Stop Killing Game คือมึงต้องเปิดเซิร์ฟให้กูเล่นได้อยู่อ่ะแม้คุณไม่จะพัฒนาอะไรแล้วเราก็จะเล่นวนๆอยู่แบบนั้นอ่ะมอนก็เท่าเดิมก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าก็ต้องออนไลน์เข้าไปได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเป็นเกม Single Player เนี่ยก็คือง่ายเลยจริงๆมัลติเพลเยอร์อาจจะยากนิดนึงอาจจะทำยากเพราะว่ามันต้องรันเซิร์ฟเยอะเพราะว่าคนจะต้องเข้าจากทั่วโลกใช่ไหมถ้าเป็น Single Player ก็อาจจะง่ายนิดนึงก็คือเปลี่ยนแค่ไอ้ระบบ Access อะไรเนี่ยคือไม่ต้องมีแล้วก็คุณเลิกพัฒนาไปแล้วก็ยังคงเข้าไปเล่นได้อยู่ซึ่งผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ออฟไลน์ออนไลน์อะไรนี่นะไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนมัลติเพลเยอร์ไปเป็นซิงเกิลนะผมเข้าใจทาง Stop Killing Game นะว่าเขาจะสื่ออะไรเขาแค่เหมือนอยากจะอนุรักษ์มันผมว่าความรู้สึกมันประมาณนั้นน่ะคุณไม่รู้เลยว่าเกมที่คุณเล่นอยู่เนี่ยอีก5 ปี10 ปีเกิดแม่งเลิกเปิดขึ้นมาคือมึงเกมเลยมึงเข้าไปเล่นอะไรไม่ได้บางเกมนะที่เป็น Single Player โอเคทุกคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยพี่ Single Player บางเกมก็เล่นได้อยู่นะก็เข้าไปได้ใช่มันเป็นบางเกมแต่ว่าบางบริษัทอย่างที่เขายกตัวอย่างอย่าง The Crew ของ Ubisoft เข้าไม่ได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะไม่ให้มันเกิดขึ้นไงแล้วก็เหมือนสมมุติใครซื้อ Concord ไว้คุณก็เข้าไม่ได้แล้วเพราะว่ามันปิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาประมาณนั้นซึ่งเขาอยากจะอนุรักษ์ไว้เหมือนเราซื้อหนังสือดิจิทัลมามันต้องเป็นอะไรที่ผมว่ามันใกล้เคียงกับการเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วดังนั้นการซื้อเหล่านี้มันควรเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเหมือนบิตคอยน์ที่มันไม่มีวันหายไปมันซื้อแล้วก็เป็นรหัสที่สลักชื่อเราไว้และควรจะขายได้เพื่อนๆคิดว่างั้นป่ะก็เมื่อฟิสิคัลขายได้ทำไมดิจิทัลจะต้องขายไม่ได้
อนาคตเราอาจจะได้เล่นเกมที่ไม่มีฟิสิกอลแล้วเป็นดิจิตอลหมดแต่ซื้อขายกันได้เฮ้ยน่าสนใจนะไม่รู้ว่าอีกกี่ปีผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่สุดท้ายสินทรัพย์เหล่านี้ที่อยู่ในวิดีโอเกมเนี่ยแม่งอาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะเพราะว่าอะไรเราเสียเงินซื้ออะมันก็ต้องมีมูลค่าเด access ต้องอยู่กับเราเดต้องไม่ใช่อยู่กับผู้พัฒนาถูกปะต้องอยู่กับเราต้องเป็นเจ้าของดีวะที่จะแบบเอาไปให้น้องเล่นโอนไปให้น้องได้ขายให้เพื่อนข้างบ้านได้ขายให้คนในเว็บบอร์ดได้ขายให้คนในกลุ่มได้อาจจะขายราคาเท่าไหร่เรื่องของกูถูกปะเหมือนบิตคอยถ้าเป็นงั้นจริงผมว่าอะไรใดมันน่าจะดีขึ้นข้อดีอย่างแรกเลยคือณปัจจุบันจนไปถึงอนาคตเราจะได้เห็นราคาเกมที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนผู้พัฒนาจะทำอะไรกับเราก็ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วออกแบบยังไงก็ได้พูดยังไงก็ได้รวมถึงขึ้นราคายังไงก็ได้จะปรับเปลี่ยนอะไรมึงทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเต็มที่แบรนด์ไม่ซื้อถูกไหมสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆก็ต้องเล่นไปนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ประโยชน์บ้างก็คือโอเคคุณจะขึ้นราคาใช่ไหมคุณขึ้นราคาได้แต่อย่างที่ผมบอกอะไรคือความมั่นใจของผู้เล่นว่าเกมนี้มันจะไม่หายไปถ้าเกมละ100เหรียญคุณคิดว่าถ้าอนาคตเกมละ100เหรียญแล้วมันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลดีไหมมาแสดงความคิดเห็นกันแล้วกันในมุมมองนี้ว่ากับ Stop Killing Game เนี่ยแล้วก็เรื่องของการซื้อแบบดิจิทัลฟิสิกอลต่างๆแนวคิดนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับก็ลองมาแชร์มาคุยกันนะเสียอย่างเดียวเราคนไทยเนี่ยเข้าไปโหวตไม่ได้นะเข้าไปลงนามไม่ได้ต้องเป็นสหภาพยุโรปนะครับผมก็รอติดตามดูแล้วกันว่าแคมเปญนี้จะประสบความสำเร็จและได้มีการเปลี่ยนกฎหมายเพื่อดูแลผู้บริโภคฝั่งเกมเมอร์หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ผมตองทอล์คคอนโทรลก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในอีเวนต์ถัดไปของทอล์คคอนโทรลครับผมสนับสนุนง่ายๆด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยรวมถึงแบ่งเวลาให้คนที่คุณรักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใครจะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ดาบปราบมารดาบสายฟ้าและอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟสามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่องและมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม